สวัสดีครับกลับมาพบกับ Channel ปอนรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นะครับผมก็จะนำเอาตัวนาฬิกาจากยี่ห้อ Orient มาให้ดูกันซึ่งก็เป็นยี่ห้อที่หลายๆคนเนี่ยรีเควสต์กันเข้ามาเยอะแยะเลยว่าอยากให้ผมทำรีวิวเรือนนี้นะครับผมไม่เคยมีนาฬิกา Orient มาก่อนเลยในวันที่จะซื้อเรือนแรกผมก็ไปเปิดเว็บไซต์แคตตาล็อกดูเพื่อที่จะเลือกมาสักเรือนหนึ่งว่าเรือนแรกของผมจะเป็นอะไรนะครับสุดท้ายก็ได้มาจนได้นะครับกล่องของ Orient เนี่ยจะมาแบบดูดีมากเลยนะฮะ texture เหมือนแบบเป็นกล่องเหล็กแต่ว่ามันก็เป็นกระดาษหน้าตาดูดีมากๆเลยซึ่งรุ่นที่ผมจะมารีวิวในวันนี้นะครับก็คือ Orient SK รหัสเนี่ยค่อนข้างจะยาวนะฮะ ORRA นะครับแล้วก็มี AA0B03L ราคาป้ายเนี่ยอยู่ที่ 9,000 บาทก่อนจะพูดถึงตัวนาฬิกาเนี่ยผมอาจจะต้องพูดถึงตัวแบรนด์ Orient ก่อนสักนิดนึงนะครับหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กับไซโก้อย่างค่อนข้างจะลึกซึ้งเลยทีเดียวบริษัทที่เป็นเจ้าของ Orient เนี่ยเขาจะชื่อว่าไซโก้ Epson ซึ่งเจ้าตัวไซโก้ Epson เนี่ยมันเป็นบริษัทลูกบริษัทหนึ่งของไซโก้กรุ๊ปนะครับไซโก้กรุ๊ปก็จะเป็นคนที่ดำเนินการผลิตแล้วก็ทำสินค้าตระกูลไซโก้ทั้งหลายออกมาการดำเนินการหรือว่าการทำการตลาดอะไรเงี้ยก็จะแยกกันเป็นคนละดีพาร์ตเมนต์ก็คือจะไม่ได้เกี่ยวข้องกันโดยสิ้นเชิงนะครับแต่ถ้าว่ามันก็อาจจะมีบางอย่างที่ทางบริษัทลูกอย่างไซโก้เอฟสันที่เป็นเจ้าของ Orient หยิบยืมมาจากตัวไซโก้หรือว่าเราอาจจะดูว่านาฬิกาบางรุ่นของ2บริษัทเนี้ยหน้าตาคล้ายกันมากเลยเนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับจริงๆเขาก็คือเหมือนแบบ parent เดียวกันนะบริษัทแม่เดียวกันนะฮะซึ่ง Orient เนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์หลายๆอย่างมากๆเลยที่ไซโก้ไม่มีซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันในรุ่นพิเศษรุ่นนี้เลยนะครับ Orient SK เป็นนาฬิกาตระกูลสปอร์ตนะฮะคือดูจากหน้าตาแล้วเนี่ยมันไปได้หลายทางมากเลยครับคือที่ผมชอบนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยเพราะว่าหลังจากที่ผมไปเปิดดูนะฮะผมก็รู้สึกว่าหลายๆเรือนของ Orient เนี่ยมันไปใกล้กับไซโก้มากเกินไปหรือว่ามันรู้สึกไม่ได้แตกต่างกับไซโก้มากนักนะครับผมก็ลองพยายามจะหารุ่นที่มันแบบมีเอกลักษณ์ของ Orient สุดๆแล้วก็รู้สึกว่าไซโก้แบบไม่ทำหน้าแบบนี้แน่ๆนะฮะสุดท้ายเนี่ยผมก็ไปได้รุ่นตระกูล SK Series นี่มาถ้าเรามองผ่านๆนะฮะมันเป็นนาฬิกาที่ไม่รู้เลยว่าจะนิยามมันว่าไปทางไหนดีนะฮะซึ่งมันก็เป็นเรือนที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวการทำงานของนาฬิกาแน่นอนว่าเป็นระบบออโต้นะครับแต่ว่าก็จะมีเม็ดมะยมเพิ่มอีกจุดหนึ่งก็เป็นอีกจุดเด่นหนึ่งของนาฬิกาเรือนนี้ด้วยนะครับเพราะมันคือจุดที่เอาไว้หมุนขอบเบเซลนะฮะซึ่งผมว่ามันเป็นลูกเล่นที่ดูดีมากๆนะครับหน้าปัดของ Orient SK เนี่ยผมว่าเป็นนาฬิกาที่มีองค์ประกอบเยอะมากๆมีส่วนที่มันเป็นดีเทลเนี่ยค่อนข้างจะน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเริ่มจากตัวขอบเบเซลด้านนอกก่อนที่พูดไปเมื่อกี้นะฮะมันคือขอบเบเซลที่เอาไว้จับเวลาวิธีการใช้งานเนี่ยง่ายๆเลยสมมติว่าเข็มนาทีอยู่ตรงไหนให้เราหมุนขอบด้านบนสุดนะครับที่มันเป็นหลัก12นาฬิกาเดิมเนี่ยไปที่เข็มนาทีนั้นนะฮะแบบนี้พอเราหมุนไปเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็สามารถปล่อยให้นาฬิกาเนี่ยมันเดินทำงานไปเรื่อยๆได้เข็มนาทีเนี่ยมันก็จะค่อยๆเดินไปเรื่อยๆตามขอบนอกนี่นะฮะพอเรากลับมาดูอีกทีนึงเนี่ยเราก็จะรู้ว่าตอนนี้เวลามันผ่านไปเท่าไหร่แล้วกี่นาทีเช่นถ้าเกิดเข็มนาทีเนี่ยมันเดินมาแถวๆเลข15ก็หมายความว่ามันเป็นการจับเวลาผ่านไป15นาทีแล้วอะไรแบบนี้นะครับฟังก์ชันพวกนี้เนี่ยเราจะเจอในนาฬิกาดำน้ำนะฮะเขาก็จะหมุนขอบมาแบบนี้แล้วก็ดูว่าฉันอยู่ในน้ำนานเท่าไหร่แล้วต้องขึ้นหรือยังออกซิเจนจะหมดหรือยังประมาณนั้นนะครับคือปกติแล้วเนี่ยนาฬิกาดำน้ำเขาจะหมุนขอบเบเซลไปได้แค่ทิศทางเดียวเท่านั้นก็คือทิศทางนี้ทวนเข็มนาฬิกาไปสิ่งหนึ่งที่จะต้องระวังสำหรับนาฬิกาที่ขอบเบเซลหมุนได้2ทางนะครับสมมติว่าผมดำน้ำไปได้ประมาณนึงละอยู่ที่ประมาณ15นาทีนะฮะแล้วผมรู้แล้วว่าผมต้องขึ้นภายใน30นาทีแต่ผมดำไปดำมานะครับมือเนี่ยดันไปโดนตัวเบเซลด้านนอกฮะหรือว่าตัวเม็ดมะยมพวกนี้ก็ตามนะฮะทำให้นาฬิกามันดันหมุนเบเซลย้อนกลับแบบนี้แล้วพอผมเอานาฬิกามาดูอีกทีนึงเนี่ยอ้าวผ่านมา5นาทีเองเหรอผมก็จะรู้สึกว่าอ้าวยังมีเวลาให้ผมดำอีก25นาทีนะแต่ในความเป็นจริงเนี่ยมันผ่านไป15นาทีแล้วทำให้ออกซิเจนที่เรากะไว้มันอาจจะไม่พอนะฮะก็อาจจะเป็นอันตรายได้สำหรับคนที่มีนาฬิกาที่เบเซลหมุนได้2ด้านนะครับนาฬิกาดำน้ำส่วนมากเนี่ยเขาก็จะกันไว้แล้วแหละเขาก็จะหมุนได้แค่ด้านเดียวส่วนคนที่จะเอาไปจับเวลาอะไรทั่วไปเนี่ยก็ใช้งานได้ไม่มีปัญหาเลยนะครับพอเบเซลเนี่ยที่ปกติมันจะอยู่ด้านนอกมันมาอยู่ด้านในแล้วทำให้ส่วนที่เป็นหน้าปัดวงกลมด้านในเนี่ยมันก็จะมีขนาดที่เล็กลงพอสมควรซึ่งไอ้ขนาดเล็กของหน้าปัดเนี่ยเขาก็ใส่ดีเทลเข้ามาเยอะมากเลยนะฮะเริ่มจากตัวโลโก้ที่เป็นแบบแอพพลายโลโก้ด้วยนะฮะก็คือเป็นแผ่นเหล็กโลโก้แปะลงไปซึ่งเอาจริงๆโลโก้ Orient เนี่ยเป็นอย่างหนึ่งที่ผมติดใจพอสมควรเพราะว่าคือผมไม่ค่อยชอบไอ้2สิงโตหรือ2เสือด้านบนเนี่ยฮะที่มันมาเกาะวงกุฎผมว่ามันทำให้โลโก้เนี่ยดูมีอายุไปนิดนึงแค่ฟอนต์ Orient อย่างเดียวเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะคลาสสิกละมันก็จะได้ฟีลประมาณไซโก้ละแต่พอมีโลโก้มงกุฎเข้ามาเนี่ยมันก็เพิ่มความวินเทจเพิ่มความมีอายุมากขึ้นนะครับเป็นจุดที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ในทุกเรือนเลยของ Orient นะครับตัวมาร์กเกอร์ของเขานะครับก็จะเป็นมาร์กเกอร์ที่แบบมีเอกลักษณ์มากๆนะฮะจะเป็นหมุดสีทองนะครับซึ่งก็ส
สวยมากเลยเล่นมุมเล่นเหลี่ยมตัว12กับตัว6เนี่ยเป็นแท่งตรงๆแทนนะฮะเข็มก็เป็นสีทองขัดเงามานะฮะตัวลูมของเรือนี้ถือว่ามีมาให้ค่อนข้างจะน้อยนะฮะถ้าเกิดเทียบกับนาฬิกาดำน้ำนะครับผมว่าเขาคงไม่ได้ตั้งใจจะทำมาเป็นนาฬิกาดำน้ำหรอกเพราะว่าลูมเนี่ยให้มาแค่ขอบนอกสุดของมาร์กเกอร์แค่นั้นเองแล้วก็ตัวเข็มเล็กนิดเดียวนาฬิกาดำน้ำเนี่ยจริงๆลูมต้องใหญ่มากๆนะฮะตัวนี้อาจจะแบบไม่ได้เอาไว้ดำน้ำซะทีเดียวเหมือนเป็นฟังก์ชันแบบกิมมิคเล็กน้อยซะมากกว่าหน้าปัดด้านในเนี่ยเป็นสีน้ำเงินแบบซันเบิร์สเล็กๆด้วยนะครับที่มันจะเป็นซันเบิร์สวิ่งลงมาเป็นเส้นตรงแบบนี้นะฮะเวลาเรามองโดนแสงเนี่ยมันจะเห็นเป็นลำสีฟ้าเนี่ยจากบนลงล่างเลยสวยงามแล้วก็มีทรายใช้ได้เลยทีเดียวนะครับอีกจุดหนึ่งที่ผมติดใจของหน้าปัดตัวนี้นะครับก็เป็นช่องวันที่ตรงนี้นี่แหละครับที่มันเป็นสีขาวนะฮะคือผมเนี่ยจะชอบช่องวันที่ด้านในอ่ะพื้นสีมันเป็นสีเดียวกับหน้าปัดพอมันเป็นสีขาวเนี่ยมันก็จะดูเด่นพอสมควรเวลาเรามองจากระยะไกลนะครับแล้วแต่ชอบกันไปบางคนก็ชอบให้มันเด่นๆแบบนี้นะฮะกระจกตามสเปคเนี่ยระบุว่าเป็นคริสตัลกลาสนะครับก็เป็นกระจกธรรมดาเนาะไม่ได้เป็นแซฟไฟร์แล้วก็ไม่ได้มีการเคลือบสารลดแสงสะท้อนมาสักเท่าไหร่นะครับก็เข้าที่ร่มเนี่ยก็จะสะท้อนติดฝ้าประมาณหนึ่งนะฮะจริงๆหน้าปัดแบบนี้มันสวยมากเลยนะครับผมเสียดายมากเลยถ้าเกิดเขาเคลือบสารลดแสงสะท้อนเข้ามาเนี่ยมันจะดูดีดูอลังการกว่านี้มากๆเลยนะฮะตัวนี้สามารถขึ้นลานด้วยมือได้นะครับที่ตำแหน่งปกติเลยนะฮะคราวเนี่ยไม่ได้เป็นสกรูดาวหมุนเพื่อขึ้นลานให้เติมพลังงานเข้าไปให้กับเครื่องนะฮะดึงออกมาทีนึงก็จะเป็นการหมุนตั้งวันที่นะครับวันอาทิตย์เนี่ยเป็นสีแดงด้วยก็จะเด่นๆหน่อยดึงออกมาทีนึงก็ตั้งเวลาฟังก์ชันก็พื้นฐานตามมาตรฐานนาฬิกาออโตเมติกเลยนะครับมาดูอีกหนึ่งจุดเด่นของตัวเรือนนี้นะครับนั่นก็คือตัวเคสนั่นเองเคสของเขาเนี่ยเป็นเคสทรงที่แบบเหลี่ยมมากๆแล้วฮะแล้วก็มีความหนามีความบึกบึนพอสมควรนะครับเคสตัวนี้ก็วัดขนาดออกมาได้ประมาณ 41.5 มิลนะครับก็ถือว่าไม่ได้ใหญ่อย่างที่คิดคือดูจากหน้าตาแล้วเนี่ยมันอาจจะไปแบบ43-44มันก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะครับส่วนความหนาเนี่ยก็ประมาณ 12.6 มิลก็ถือว่าเป็นความหนาของนาฬิกาดำน้ำมาตรฐานทั่วไปนะฮะเคสเนี่ยเขามีการเล่นเชฟได้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับเขาจะเหมือนมีเลเยอร์ด้านบนสุดเนี่ยที่เป็นแผ่นของตัวขอบเบเซลด้านนอกสุดเลยนะฮะแล้วก็จะมีเหมือนสลักยึดเอาไว้แบบนี้นะฮะ4มุมมันจะได้ฟีลนาฬิกาดำน้ำนาฬิกาสปอร์ตพอสมควรนะฮะที่มันมีน็อตยึดไว้แบบนี้ตัวเคสของเขาเนี่ยก็จะขัดเงามารอบด้านเลยนะฮะเงามากๆนะครับคุณภาพการขัดเงาหรือวัสดุเนี่ยผมว่าค่อนข้างจะดีมากไม่แพ้ไซโก้เลยนะฮะส่วนฝาหลังของ Orient นะครับก็จะแตกต่างกับไซโก้ตรงที่เขาจะไม่ได้โชว์เครื่องอะไรเลยนะฮะก็จะเป็นฝาหลังแบบปิดที่ไม่เห็นอะไรเลยมีชื่อบริษัทแม่ด้วย Epson นะครับเป็นบริษัทแม่ของ Orient นั่นเองที่ Under Psycho อีกทีหนึ่งนะครับสเปคบอกว่ากันน้ำได้5 บาร์นะฮะก็ถือว่ากันได้ประมาณ50 เมตรก็ถือว่าโอเคคือปกตินาฬิกาดำน้ำเนี่ยอย่างน้อยๆมันก็ต้องมีประมาณ 100-200 เมตรอัพนะฮะอย่างที่บอกไปว่ามันไม่ใช่นาฬิกาดำน้ำโดยตรงเนี่ยกันได้50 เมตรใส่ว่ายน้ำเนี่ยผมก็ยังพอได้อยู่นะครับแต่ว่าอาจจะแบบใส่ดำน้ำลึกไม่ได้แบบนั้นนะครับมาดูส่วนที่ผมรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นจุดด้อยมากๆของเรือนนี้ก็คือส่วนของสายนะฮะด้วยความที่เรือนนี้มันเป็นนาฬิกาที่ราคาป้ายเนี่ยเกือบหมื่นแล้วนะฮะส่วนราคาซื้อจริงๆเนี่ยผมว่าก็ต้องมีแบบหลายๆพันนะเกิน 5,000 อัพไปต้นไปนะฮะแล้วสายที่เขาให้มาเนี่ยมันจะเป็นสายแบบเหล็กพับหรือว่าสายแบบไม่ตันนะฮะสายแบบเนี้ยเราส่วนมากจะเจอในไซโก้ไฟราคาประมาณ 2,500-3,000 เท่านั้นนะครับแต่ว่านาฬิกาเรือนนี้ของ Orient เนี่ยมันดันให้สายแบบนี้มาด้วยตัวเครื่องเนี่ยคือดูจากรูปเราก็น่าจะรู้แล้วว่ามันมีความหนักมากมีความตันมีความแบบแน่นหนามากนะฮะเคสก็แน่นเคสก็ตันนะฮะแต่สายเนี่ยบางมากๆเลยนะครับแล้วก็แบบมีความเบาโหวงเหวงสุดๆนะครับคือผมว่ามันเป็นอะไรที่ขัดกันพอสมควรเลยนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยเราอาจจะต้องไปหาสายมาเปลี่ยนแต่ประเด็นคือตัวเอ็นลิงก์ของเขาเนี่ยคือมันจะเคิร์ฟเข้ากับตัวเรือนแบบตรงๆแบบนี้นะฮะเป็นเอ็นลิงก์แบบกลวงเลยนะครับก็คือเป็นเหล็กมาพับนะครับทำให้เวลามันหาเนี่ยก็จะหายากขึ้นไปอีกนะฮะคือมีความเบาจนรู้สึกว่าไม่น่าจะอยู่ในนาฬิการาคานี้ได้เลยนะฮะลักไซส์เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ18 มิลนะครับซึ่งไอ้ลักของเขา18 มิลเนี่ยมันคือส่วนที่อยู่ด้านในตรงนี้แต่สายของเขาเนี่ยมันจะเป็นดีไซน์ที่พอยื่นออกมาเสร็จปั๊บเนี่ยเขาก็จะเลยเกิน18 มิลไปดังนั้นเนี่ยเวลาเราหาสายมาเปลี่ยนนะครับผมเคยลองแล้วพอเอาสาย18 มิลมาเปลี่ยนปั๊บเนี่ยนาฬิกามันใหญ่และสาย18 มิลมันเล็กมากนะครับทำให้ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยสายแบบนี้ดูน่าจะเหมาะสมที่สุดละในเรื่องของหน้าตานะฮะตัวบัคเกิลของเขานะครับถึงแม้ว่าจะมีตัวระบบล็อกที่เป็นล็อกแบบหนีบเพื่อเพิ่มความแน่นหนานะครับซึ่งก็ถือว่าแข็งแรงมากๆเลยแต่ว่าตัวไมโครแอดจัสเนี่ยมันก็มีมาให้แค่2รูนะฮะมันค่อนข้างจะปรับให้มันพอดีข้อมือได้ลำบากพอสมควรเดี๋ยวลองขึ้นข้อมือให้ดูเลยนะครับอย่างแรกเลยที่รู้สึกนะฮะเวลาเราแบบขยับข้อมือแบบเนี้ยขึ้นลงอย่างเงี้ยจะรู้สึกได้ว่าตัวเรือนเนี่ยมันเช็คไปเช็คมานิดนึงเพราะว่าสายเนี่ยมันไม่ได้ช่วยถ่วงตัวเรือนให้น้ำหนักเนี่ยมันกระชับอยู่บนข้อมือเลยนะครับมันก็จะมีความรู้สึกแปลกๆนิดหน่อยนะฮะใครที่ชอบใส่นาฬิกาแบบมีช่องว่างกับข้อมือหน่อยเนี่ยถ้ามาใส่เรือนนี้นะฮะมันจะแบบโอ้โหโยกเยกเลยนะครับแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเลยนะครับถ้าว่ากันด้วยความสวยงามเนี่ยผมว่าเรือนนี้มันได้ฟีลแบบวินเทจผสมผสานความคลาสสิกของตัว Orient มากๆนะฮะคือที่ผมชอบเรือนนี้เพราะว่าผมแบบมีนาฬิกาโมเดิร์นเยอะมากๆละจริงๆเรือนนี้มันมีหน้าปัดอื่นด้วยนะครับก็คือหน้าเขียวๆนะฮะแล้วก็หน้าสีแดงๆนะฮะแต่ว่า
หน้าเขียวหน้าแดงพวกนั้นอ่ะผมว่ามันอาจจะดูแบบวินเทจจัดไปเลยคือหน้าน้ำเงินเนี่ยมันยังพอมีความคุมโทนแต่งตัวง่ายอยู่บ้างนะฮะอันนี้ก็อาจจะดูใส่ได้ง่ายกว่าก็สำหรับคนที่กำลังมองหานาฬิกาสไตล์วินเทจหรือว่านาฬิกาสไตล์คลาสสิกที่ไม่ได้อยากได้เรือนที่แบบมันมีอายุเก่ามากออเรียนเรือนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นนาฬิการุ่นหนึ่งที่ให้ความเป็นวินเทจได้ดีมากๆนะฮะก็จะเป็นการผลิตในยุคใหม่แล้วก็ด้วยเทคโนโลยีด้วยวัสดุคุณภาพต่างๆเนี่ยก็จะเป็นของยุคใหม่แล้วนะครับถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆนะฮะก็เรือนนี้ที่ผมซื้อมาเนี่ยบน Lazada เนี่ยตกอยู่ประมาณ 6,000 บาทแถวๆนั้นนะฮะซึ่งก็แล้วแต่โปรโมชั่นแต่ละช่วงด้วยที่เว็บเขาจัดไว้นะฮะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์มาได้เลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel ของเราด้วยนะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งรับ Notification ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ